มันประกบกันแน่นแล้วจะทำให้ตัวที่ฝั่งนี้กับตัวคานฝั่งเนี่ยมันก็จะยึดกันเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นไม้แผ่นเดียวกันเลยนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการต่อคานไม้นะครับก็ตัวนี้คือตัวคานไม้นะครับซึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันมาชนกันตอนนี้ทีนี้วิธีต่อของช่างก็คือเขาเอาไม้คานอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาประกบข้างๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็จ่อรูตามที่เราต้องการนะเสร็จแล้วก็เอาน็อตเนี่ยแล้วก็ซื้อน็อตมาความยาวก็ให้มันพอดีกับตัวคาน2ตัวประกบกันนะครับแล้วก็เอาสว่านจ่อรูแล้วก็เอาน็อตเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ขานแหวนน็อตข้างนอกนี่นะครับนี่นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้าที่เอาตัวน็อตใส่เข้าไปนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็พอขันตัวแหวนน็อตใส่เข้าไปนะครับก็จะทำให้2แผ่นเนี่ยประกบกันแน่นนะครับมันประกบกันแน่นแล้วจะทำให้ตัวที่ฝั่งนี้กับตัวคานฝั่งเนี่ยมันก็จะยึดกันเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นไม้แผ่นเดียวกันเลยนะครับเสร็จแล้วก็เขาก็ใส่ตัวจันทันเข้าไปมันก็จะแข็งแรงนะครับแบบนี้อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อไม้คานนะครับซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์กับไม้จันทันหรือว่าไม้อื่นๆก็ได้นะครับที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แบบนี้นะโอเคอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับช่างไม้นะครับวิธีการต่อไม้ให้มันแข็งแรงนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับใครต้องการที่จะต่อไม้ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ